ตีธรรมดานะไม่ตีอ่ะนี่ไงตีแรงอย่างนี้จะดังหน่อยเขาบอกดังหน่อยถึงจะดีการขอต้องตีให้มันดังหน่อยจะอร่อยดังหน่อยก็ยังไม่เป็นนะจ๊ะมือใหม่นะจ๊ะดังแบบนี้เหรอเราค่อยว่ากันวางก่อนนี้เราก็ไม่เป็นเดี๋ยวค่อยพักไปเรื่อยๆเดี๋ยวจ้ามันร้อนเกินไม่ใช่ว่าไม่นะเดี๋ยวเขาไม่เอามาแล้วหอมไหมจ๊ะใส่นมน้ำตาลนะคะใส่เยอะไหม